ส่งอ้อยต่อเรียนหนังสือไม่เอาจับมือโกนพอรับปริญญาโกนแม่ต้องเมียนปัญหาเวียนกับแต่ตรากรรมตำราบ้านเมื่อกระดีของจูดกับโกนเป็นกูปราดเนี่ยเมียนส่งอ้อยมันแดนคางจึงมันเมจไม่เอาจะเริ่มสักกดบังเห็นมรดกจีขามันแดนมาไม่เอาโคจะเด็กยกจะทรมานได้เจออย่างหน้าบ้านเลยร้องลูกกระไม่มีมีที่หนึ่งมีที่หนึ่งเนี่ยกระมั่มทอมทำไมมีที่หนึ่งนะโกนใจแม่สะอาดมีที่หนึ่งละเงียดลังเบียบัดแม่